อนเลยไหมได้เลยกะไม่สัมภาษณ์กะไม่อะไรเลยคือนอนเลยเรารู้จักกันได้ยังไงนะพี่เจแปนดูโซเชียลเป็นผู้หญิงชัดเจนอ่ะคือปากตลาดอ่ะอันนี้ตอนนี้ไม่โสดแล้วตอนนี้ไม่โสดแล้วมันต้องทำไมต้องใส่ผมอะไรเอาไปคำถามต่อไปให้มันจำเลยอะเลียคาสายน้ำเกลือฮะตื่นเช้าขึ้นมาเป็นไข้หวัด2009สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเลยค่ะวันนี้อยู่กับน้องแนนด้าหรือว่าน้องนี่อีกแล้วจ้ากลับมาอีกครั้งกับคืนนี้ขอนอนด้วยและนี่คือเทปแรกของประวัติศาสตร์การทำเพลย์ลิสต์คืนนี้ขอนอนด้วยเพราะฉันจะมานอนกับผู้ชายแล้วนายเคยไปแอบเดทเขามาแล้วด้วยนึกไม่ถึงละสิว่าจะเป็นคนนี้แต่ยังไงวันนี้ก็คือต้องบอกก่อนให้ทุกคนจินตนาการตามก่อนว่าเขาเป็นชายที่มีความอารมณ์ขันอยู่ด้วยแล้วมีแต่รอยยิ้มแล้วก็มีความเป็นผู้นำด้วยนะบริษัทเด็กตรงมโหฬารนะแต่วันนี้เขาไม่ได้ชวนฉันไปนอนที่บ้านเขาบอกว่าอะไรใหม่ๆให้น้องแนนได้อึ้งเรานอนกันที่ออฟฟิศไหมบนโต๊ะบนเก้าอี้บทอะไรนะบนเครื่องถ่ายเอกสารเลยนะแปลกๆอ่ะเดี๋ยวไปดูว่าเขาจะอยู่ไหมอุ๊ยหนูอยากว่าใครคนนี้ไงที่พี่แนนเคยเดทด้วยใช่ฉันเคยไปเดทเขามาและจริงหรือไม่ครับไอการตั้งใจของคุณที่ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่และตั้งใจทำให้คุณเนี่ยอกหักบ่อยจริงไหมครับจริงหรือไม่ครับที่คุณเนี่ยเป็นชู้กับเขากับคนอื่นโดยที่ไม่ตั้งใจเนี่ยเกือบปีจริงหรือไม่ครับต้มเปื่อยเลยนะต้มจนเปื่อยเลยนะสงสัยเขาจะให้เราเล่นซ่อนแอบว้ายเขินยังไงนะอันนี้น่าจะเป็นโซนของแบบโต๊ะทำงานอะไรอย่างงี้หุ้ยมาแบบไม่ขยับบ้าแบบนิ่งๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอเคเอางี้ต้องบอกก่อนว่าขอรับเข้าสู่คืนนี้ขอนอนด้วยขอนอนด้วยได้ไหมได้ครับนอนเลยไหมได้เลยกะไม่สัมภาษณ์กะไม่อะไรเลยคือนอนเลยทำไมจะไม่นอนสวยขนาดนี้นอนด้วยโอเคนอนอยู่แล้วจัดให้แจมๆเลยอันนี้คือออฟฟิศพี่แบร์เหรอใช่ค่ะหรือยังไงเมาส์ซีคือมันเป็นออฟฟิศของเราทั้งหมดเลยค่ะจริงคือตอนที่มาเช่าเนี่ยคือมันไม่มีอะไรเลยนะสร้างใหม่ทั้งหมดเริ่มใหม่หมดเลยแบบดีไซน์ใหม่หมดเลยโซนที่เราอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเขาเรียกว่าเป็นโถงเหมือนเป็นสตูดิโอสำหรับแบบเซตฉากได้แต่ว่าในวันปกติก็จะเป็นโซนของพนักงานทำงานแล้วน้องก็จะทำงานโซนนี้ทั้งหมดเลยในวันที่ถ่ายนะถ้าสมมติแบบได้เห็นคลิปของพี่เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเซตเป็นแบบว่าฉากในการถ่ายทำแต่ละรายการก็จะอยู่ตรงนี้ครบจบในที่นี้เลยครบเลยเพราะว่าคือที่อยากให้มันตรงนี้มันกว้างๆเพราะว่าแบบว่าคนมันเยอะไงเวลาเราออกกองเวลาพี่ออกกองทีนึงไฟเฟยอะไรอย่างงี้ตากล้องคนแขกเดี๋ยวมันต้องเอาเฟอร์นิเจอร์มันลงแล้วก็เป็นแบ็คกราวด์อะไรเงี้ยอยากให้อยู่ตรงนี้เข้าใจใช่จากตรงนี้เนี่ยเราเดินมาตรงนี้นิดนึงค่ะก็มาแท่นหมู่นี่สายหมู่จำได้พี่แจแปนดูดวงเป็นครับปกติเป็นคนดูดวงไหมเคยชอบดูดวงมากแต่เลิกดูไปแล้วเพราะอะไรเชื่อหมอดูจัดจนเลิกกับแฟนก็เพราะหมอดูนะเลิกเลยหมอดูบอกคนนี้ไม่ได้เลิกเลยเราเชื่อหมอดูมากกว่าเชื่อตัวเองก็เลยบอกเอางี้กลับมามีสติก่อนแล้วก็เลิกดูดวงหรอเลิกดูดวงมา5-6 ปีละแล้วเคยแบบมีคนแบบเฮ้ยอยากดูดวงให้จังเลยไม่ไงกลัวมากอะไรอย่างเงี้ยกลัวมากกลัวทักแล้วแบบตรงนี้ก็จะเป็นแท่นบูชาครับก็มีพ่อพิฆเนศอันนี้จากวัดป่าแดดที่เชียงใหม่วัดป่าแดดแล้วก็นี้คือท้าวเวสสุวรรณอันนี้ที่คลอง1นะครับก็จะเป็นจุดมูเพราะว่าเป็นองศาที่ดีเวลาใครเข้ามาก็จะมาไหว้พระก่อนสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาก็จะได้ปัดเป่าไปก่อนโอเคเขาจะเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองไปต่อค่ะตรงนี้อะไรไงต่อคะคือจริงๆอ่ะในออฟฟิศพี่จะวางทุกอย่างเป็นแบบมูหมดเลยนะจริงเหรอจริงนี่กระจกตรงนี้ก็เอาหนูดูว่าให้เช็คระเบียบก็ด้วยแต่ก็มูด้วยนี่ไงมันอยู่ตรงหน้าประตูไงคือเวลาบางทีบางอย่างอะเวลาเข้ามาเสร็จปุ๊บอะ
มีกระจกอะสะท้อนไปสักนิดนึงก็จะดีแต่อีกอย่างหนึ่งคือก็เกี่ยวในเรื่องแบบอยากให้พนักงานอะเช็คตัวเองก่อนพอเข้ามาเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราโอเคไหมวันนี้อะไรเงี้ยเช็คแล้วก่อนเข้าไปทำงานอะไรอย่าง โอ้ เงี้ย เมื่อกี้หนูมาถึงหนูก็เซ็ตผม ถูกไหมล่ะ แล้วตรงนี้คืออะไรโซนเสบียง เสบียงเพราะว่าการที่เราอะจะมานอนกับพี่เนี่ยคือต้องมีของของกิน อุ้ยแต่ตรงนี้ใหญ่พอเนี่ยนะไม่มันกว้างมันกว้างแล้วดูแข็งแรงดีพนักงานเยอะไงมันก็เลยแบบเวลานั่งประชุมหรือนั่งประชุมหรือนั่งทำอะไรมันแบบดีอะไรอย่างงี้ถูกไหม น้องนี่หนึ่งน้อง ทางได้อยู่เนาะพอเป็นไปได้พอเป็นไปได้แล้วขนมเยอะมากเลยอ่ะ อะไรนะ ขนมเยอะมากเลยที่เนี้ย ใช่เพราะว่าคือเซอร์วิสนิดนึง อ๋อ น้องๆเวลาเครียดๆทำงานอะไรเงี้ยก็ ค่ะ ปากมันว่างอ่ะ โอเค คือถ้ามันไม่มีอะไรกินนะก็จะเมาส์ อ่ะ มันก็จะเมาส์เจ้านายบ้างเมาส์คนนั้นเมาส์คนนี้นู่นนนั่น ก็เลยต้องเอาขนมให้มันกิน อ๋อ มันจะได้เงียบมีน้ำเวลาแขกรับเชิญมาเราก็จะมีทั้งหมดเลยว่า เอาแบบไหนเอาแบบ กา ใด แฟกาแฟน้ำดื่ม น้ำกัญชาหรือจะเป็นแอลกอฮอล์ โอ้โหคือมีครบหมดเลยอ่ะ มี ทุกชนิดน้ำจะอยากได้อะไรเอาได้หมด น้องอยากได้น้ำอะไรเป็นพิเศษไหม แล้วเนี้ยเป็นโซนเสบียงจัด เสบีย น่าง รัก ทั้งหมด มากเป็นสตูได้เนาะ ใช่ เป็นแบบไว้ถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ มีอันนี้ก็จะเป็นแก้วของ iPad Channel อ่า แล้วพี่ทำแบบ motion drive ของช่องด้วยอะไรเงี้ยก็เป็นแก้ว ก็ไปติดตามแล้วก็ไปสั่งซื้อก็ได้นะครับที่ iPad.shop นะครับผม ได้เลยค่ะ ทำไมเหมือนแบบพูดแบบผ่านๆแบบไม่ค่อยอยากที่จะโฟกัสอะไรไม่ค่อยอยากที่จะมาอ๋อโอเค เหมือนผ่านๆอ่ะ เฮ้ยหนูซื้อ10กระป๋องค่ะ อย่างนี้หรอ เอาแบบนี้ปะ ไปนอนที่ไหนก็ไป เออ ไม่ช่วยขายของเลยอ่ะตั้งใจมากเลยนะที่จะให้โซนกินข้าวตรงเนี้ยโต๊ะใหญ่เพราะว่าจะได้แบบว่ามันนั่งคุยกันได้ อ๋อ ประชุมงานกันได้ด้วย ค่ะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่มันมีห้องประชุม อ่า แต่ตรงนี้ก็จะเป็น แบบรีแลกซ์ สบายๆหน่อย แต่เชื่อไหมมีโต๊ะทานข้าวให้พนักงาน นั่งกินที่โต๊ะตัวเอง นั่งกินโต๊ะตัวเอง ห้องนี้ ห้องนี้คือ ฝ่ายที่จะต้องดูแลลูกค้า อ่า ดูแลลูกค้าคือเรื่องรับงาน ค่ะ คุยกับลูกค้าประสานงาน AE ค่ะโอ้ นะแล้วก็ผู้ช่วยก็อยู่ห้องนี้ด้วย อ่า นะครับผมคืออันนี้คือก็วางตำแหน่งตามฮวง ค่ะ จุ้ยที่ดีด้วย หุ้ยยังไงเดี๋ยวให้พี่จะเป็นแชร์ทริคหน่อย คืออย่างเมื่อกี้ถ้าสมมติเราสังเกตในจุดที่ทานข้าวเนาะเราก็จะมีสีสันในเรื่องของสีแดงมันก็เลยต้องมีสีสันชูชาดหน่อยจะได้แบบว่ากระตุ้นในเรื่องของพลังงานในเรื่องของธาตุไฟ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง ให้ก่อเกิดกำเนิด เออ เกิดขึ้นเกี่ยวกับความมีกินมีใช้อะไรประมาณนี้ส่วนห้องเนี้ยก็ตำแหน่งในเรื่องของการเงิน อืม การเงินจะต้องมี วางหมดแล้ว จะต้องมีผนังเป็นที่พิง มีภูเขาให้พิงแล้วก็ทิศในการมองก็คือมองไปข้างหน้าคือแบบวิสัยทัศน์กว้างไกลด้วยมองไปข้างหน้า เป็นอย่างนี้ ใช่ แล้วหนูไม่เคยวางวงจุ้ยอะไรเลยอ่ะ จริงๆ ต้องเริ่มใหม่แบบ จริง หรือระบบ การวางฮวงจุ้ยมันก็ช่วยในเรื่องของการที่แบบว่าทำให้มันเกิดความมั่นใจ อืม ยุทธศาสตร์ที่ดีมันก็โอเคไง อ่า ไม่ได้แบบวางสเปะสปะอย่างเงี้ย เข้าใจได้วายแล้วนี่ห้องอะไรคะเนี่ย ห้องประชุมครับ โอ้โหใหญ่โตมโหฬารมาก ใช่ห้องประชุมก็จะเป็นห้องที่ทุกคนจะต้องมาท ค่ะ ำคุยงานพรีเซนต์งาน เอาขึ้นจอตรวจเทป อ๋อ ตรวจเทปแต่ละ EP เวลาตรวจเทปนี่คือนั่งดูพร้อมกันเลยเหรอ ใช่ก็จะมี โอ้ แยกแผนกกันว่า อ๋อ ใครที่แบบจะมาตรวจเทปบ้าง อืม หรือว่าจะต้องมาพรีเซนต์งานลูกค้าอย่างเงี้ย ค่ะ เอาสไลด์ขึ้นก่อน อ่า หรือว่าบางทีมีรายการใหม่ ค่ะ ก็จะให้น้องๆครีเอทีฟแบบมาพิชชิ่งมา อ่า เสนอรายการใหม่ให้กับ ค่ะ เราดูห้องนี้ โอ้ ประชุมงานก็จะห้องนี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งที่ประชุมงาน โอ้โอค เพราะมันจุคนได้เยอะมาก แล้วก็มีไว้บอร์ดในการได้เขียน ค่ะ งานด้วยว่ามันต้องทำอะไรยุทธศาสตร์ ต่าง ใช่คิวงาน อืม ติ๊กต็อกนู่นนี่นั่น ๆพี่เจะไปไม่ว่างถึงปี 69 เลยอ่ะ รับสปอนเซอร์อยู่ อ๋อ รับอยู่คือรับเลย แต่ตอนนี้คือจริงๆไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของแบบว่าเรื่องสปอนเซอร์แต่รู้สึกว่าอยากผลิตคอนเทนต์ อืม ที่สนุกออกมา อ่ะ เรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่า YouTube มันเหมือนเป็นชีวิตไปแล้วอะ ใช่ มันติดกับเราไปแล้วเนาะ ใช่ ยังไงเราก็อยากทำเรื่อยๆ มันเป็นชีวิตไปแล้วว่าบางคนบอกว่าอุ้ย
บางคนนะกระโดดเข้ามาทำ YouTube แล้วแบบไม่เห็นแบบมีลูกค้าเลย ยอดวิวไม่เห็นดีเลยนู่นนี่นั่นก็ท้อแหละ ใช่ใช่ แต่สำหรับเรารู้สึกว่าเรามากับ YouTube ตั้งแต่แรกๆอ่ะ ใช่ ตั้งแต่แบบย้อนไปสมัยเรียนอย่างเงี้ยหูแรกๆเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังไงก็อยากทำ อยากท อันนี้ห้องประชุม ำค่ะ นะครับก็จะเกิดผลงานที่ดีๆ ที่เราได้ดูกันในช่องไอแปนชาแนลคือมาจากนี้ มาจากห้องนี้แหละ เดี๋ยวเราไป ข้างบนห้องนอนอุ๊ย ห้องทำงานพี่ อ๋อโอเค แล้วมันเป็นห้องทำงานที่แบบว่ามันมีโซฟาด้วย อุ้ยนึกว่าจะได้นอนบนเครื่องถ่ายเอกสารซะแล้ว อุ้ยแล้วนี่คือห้อง ห้องทำงานครับห้อง โอเค ห้องทำงานพี่เอง มีฮงจุ้ยอะไรอีกไหมคะ ก็ตำแหน่งนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราเห็นปะเรา อ๋อ เรานั่งฝั่งนี้แล้วเราก็มองไปข้างหน้า ค่ะ มันก็จะเป็นแบบเราเห็นแบบ เห็นทุกอย่าง เห็นทุกอย่างก็คือวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล อ่า แล้วก็มองอนาคตไกลๆแล้วก็ในเรื่องของแบบการเจริญเติบโตเจริญรุ่งเรืองของธุรกิจด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ โดยที่ก็จะมีเทพ มีพระ ค่ะ มีเทพต่างๆ นานาอยู่ตรงนี้ด้วย โอ้ นะครับผมรวมถึงนี่ก็จะมียันด้วยเห็นไหม อืมยันนี้คือยังไงคะ ก็ยันเจริญรุ่งเรืองของเจ้าอาวาสวัดป่าแดดที่เชียงใหม่เนี่ยคือนิมนต์ท่านน่ะมาที่ออฟฟิศ โอ้ มาทำบุญแล้วก็มาเจิมให้ โอ้ แล้วมาเขียนยันให้ด้วย เข้าสู่ช่วงก่อน ช่วงเสือกเลย จริงเหรอ ก็คื ใช่ อช่วงเสือกเลยเหรอ เสือกเลยจริงๆก็เสือกจริง ได้ ๆอ่ะมา แล้วนั่งตรงไหนหรือว่าเราจะยั นั่ง งไง ตรง กันดี นี้เลยเซตระบบได้เลย ได้เลย เพราะว่าแบบเวลาเมาส์เสือกปุ๊บเราก็จะแบบได้เลยทันที นี่ไงนี่แบบดูแล อุ้ ดี ย ปะ ดูแลดีมาก เออ เนี่ยเป็นน้องเป็นนุ่งนะ ถ้าเป็นอย่างอื่นเนี่ยจะขนาดไหน ใช่ไหมล่ะ แล้วเข้าสู่ช่วงเสือกนะคะ มันคือชื่อช่วงนี้เลยเหรอ ชื่อช่วงนี้เลยเพราะว่าแบบตรงตัวไงเราแบบนึกอะไรไม่ออกเราก็รู้สึกว่าไม่ต้องไปแอบไม่ต้องซ่อนอะไรเข้าช่วง ก็ นี้ คือ เลย อยากรู้เรื่องของคนอื่นแหละ สุดเลยก็แล้วอย่างเนี้ยคนดูไม่ดูช่วงต้นนะ หรอ ก่อมาตอนนี้ตล แล้ อ ว ด ตอนนี้เหรอ ทุกครั้งจะไปแอบเช็คหลังบ้านมาทุกคนก็คือจะไปดูแค่ตอนนั้นเลย อืม อ่ะคำถามแรกก่อนเรารู้จักกันได้ยังไงนะพี่เจแปนพี่เจแปนแบบแอบรู้จักหนูมาก่อนเปล่า พี่อ่ะดูโซเชียล อ่า คุณพี่ของเธออะ พี่นัท ใช่ดูคุณพี่นัทแล้วเราก็เห็นแบบเฮ้ยใครวะสวยๆอ่ะ เออ ที่จะชอบแบบอยู่ในเฟรมแบบ อืม เห็นนุ่นนี่ก็คือเห็นมาตั้งแต่แบบแรกๆแล้วแหละ ใช่ เริ่มรู้จักมากยิ่งขึ้นก็คือดูจากข่าวดูจากโซเชียลนี่แหละ โอ้ แล้วก็ด้วยความบิวของทีมงานว่าเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาแนนมาสิเอาแนนมาสิอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบอยากเจอตัวจริงๆว่านางจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่าเอามาสิก็ลองดูแล้วตอนนั้นคือจังหวะที่แบบโสดด้วย ใช่ ใช่ไหมล่ะ ม ก็เลยได้มาถ่าย ก็เลยได้มา อะรว่ป ใช่ อืม ก็คือเป็นคนที่แบบว่าเป็นผู้หญิงชัดเจนอะเสียง เออ การพูดมันดูแบบคือปากตลาดอะอันนี้พูดจาผงผาง อืม เสียงดัง ฉะฉาน อะไรเงี้ยดูแบบดูกล้าแสดงออกอะไรเงี้ย ก็ดูแบบมันก็จัดจ้านดีว่ะอันนี้ จัดจ้านไปอีก อืม แต่พอหนูรู้จักพี่เจแปนนะก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยเหมือนในจอเลยเขาตลกแล้วเขาตลกเหมือนในจอเลย ชมเลย ชมน่ารักและตลกเหมือนในจอเลย แล้วก็พอมารู้เบื้องหลังว่าจริงๆเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากแบบว่าขยันขันแข็งเลยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเลิศอะอะไรอย่างงี้ แค่นี้เหรอแล้วตอนนี้ไม่โสดแล้ว ตอนนี้ไม่โสดแล้ว มันทำไมต้องเสยผมอะไรก็แค่ถาม มันดู เฉ สวย ย ขึ้นไงพอแบบว่าไม่โสดแล้วมันดูสวยขึ้นไงตอนนั้นโสดมา2 ปี ๆ อุ้ยงอมจะรู้สึกงอมไง แล้ว ล่ะ ตอนนี้คบกับใครอยู่ฮะ อ้าวนี่คือใครสัมภาษณ์ใครยังไป ไม่ เอาหนู ก็แชร์กันไง อ๋อ คุณเสือกเราก็อยากเสือกคุณเหมือนกันเอาฟิลแบบจอยๆอ่ะ อ๋อโอเค คบกับใครอยู่ตอนนี้ คือเขาเป็นรุ่นพี่ของเพื่อนคนหนึ่งเอาไปคำถามต่อไป พี่เจแปนเจองานอะไรที่ยากที่สุดเนี่ยเคยทำมาย ากที่สุดเหรอพี่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดมันคือการที่เราทำธุรกิจของตัวเองว่ะ อืม มันยากตรงที่แบบว่าตอนที่เราเรียนน่ะ ค่ะ คือมันไม่ได้เขาไม่ได้สอนนะว่า เออ เฮ้ยคุณจะต้องทำธุรกิจเป็นแบบไหนแต่ส่วนใหญ่อ่ะเขาสอนให้เราอ่ะมาเป็นลูกจ้าง อืม ถูกไหมมาทำงานให้กับคนอื่น อ่า แต่เขาไม่ได้สอนให้เราเป็นแบบ ผู้นำ อง ใช่ เทอ ไหม ร์เพเนอร์ก็คือเป็นแบบเป็นเจ้าของธุรกิจอะไรเงี้ยมันเลยยากสำหรับเรา อืม มากๆเลยในการที่จะมาเริ่มต้นทำอะไรเงี้ยซึ่งพอมันยากเสร็จปุ๊บเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะก็เคยแบบเปิดธุรกิจมา2 ปีไม่มีลูกค้าเลยอ่ะ ฮะ เพราะเราไม่รู้เรื่องเลยไงมันเลยยากมากๆเลยตอนแรกๆอะไรเงี้ยแต่พอแบบทำไปทำมานานๆเข้าเราก็
ไม่รู้อะไรเราก็แค่ศึกษาเพิ่มอะ อืม ก็ศึกษาเพิ่ม ฟังเพิ่มอ่านเพิ่มรู้สึกว่าอันนั้นนะยากที่สุดแล้ว เออ กับในชีวิตในการทำงานมาตลอดที่ผ่านมาเนี่ย คำถามต่อมา อืม แล้วหนูไม่เคยสัมภาษณ์ดาราเลยอะ เหรอ จริงแล้วเข้าวงการได้ไงอะ คือไปแคสติ้ง อ่า ตอนนั้นเรียนอยู่ประมาณปี 1แล้ว ค่ะ ก็มีรุ่นพี่ชวนไปแคสติ้งเฮ้ยมาเล่นหนังไหมของพี่ยง เออ พี่ยงทรงยศอ่ะก็เลยแบบเฮ้ยไปสิ อืม ปรากฏว่าไปแคสก็ได้ เออ ได้มาก็นั่นก็คือประมาณสักปี53อ่ะ โอ้โห ปี53นี่คือเข้าวงการครั้งแรกคือเล่นหนังเลย โอ้โห ใช่แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆเข้ามาขยับมาแบบ อืม เป็นนักแสดงในช่องเคเบิล ค่ะ มาเป็นพิธีกรในช่องเคเบิล อ่า บ้างอะไรเงี้ยเริ่มมาทำ YouTube อ่า จนปัจจุบันก็ทำบริษัท ค่ะ แล้วก็โดนเรียกตัวให้ไปอยู่ใน Workpoint อ่า ก็ไปเซ็นสัญญากับ Workpoint อะไร อ๋อ เงี้ย อ อุ้ยกี่ปีแล้วอะตั้งแต่ปี 53อะ นานมากเลยอะ 10เท่าไหร่อะ สิบกว่าปี 14 14 ปี 14 ปีในวงการ โอ้โห แต่คือล้มลุกคลุกคลานนะไม่ได้แบบซักเซสตั้งแต่แรกนะ อ่า กว่าจะมาเปี้ยงๆคนที่จะมารู้จักก็เมื่อประมาณช่วงโควิดนี่เอง อื อะ ม ที่ผ่านมาที่แบบคนรู้จักเราที่มันแมส แมส ทั่วประเทศ สุด อะ ๆเลยอะ ทั่วประเทศอะคือเพราะว่าก่อนหน้านี้คือทำ YouTube มาใช่ไหม ค่ะ คนก็จะรู้จักแค่กลุ่มออน ใน ไล กลุ่ม น์ไง พอเรามาอยู่ในทีวี คนก็รู้จักตั้งแต่เด็กอะ อืม เด็กตัวเล็กๆเลยนะ จนคนที่แก่แบบ อ่า แบบผมขาวแล้วอะ ค่ะ ก็ยังรู้จักเรา แสดงว่าเรากลุ่มตลาดเรากว้างมากขึ้นเพราะทีวี โอ้เป็นอย่างนี้ 14 ปีในวงการ โอ้โห ยาวนานนะ ยาวเลยแหละ ของพี่อะ ฮะ ไม่ชีวิตการทำงานของ โอ พี่ เค อะ โอเค ยาวเลยแหละ ขอถามหน่อย เมื่อกี้ถามไปแล้วเรื่องความรัก ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ก็มีคนคุยครับ อืม ก็มีคนคุย แล้วก็ศึกษากันไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ได้ทำความรู้จัก เพราะจริงๆเรารู้สึกว่าเป็นเหมือนกันเลย เป็นคนที่ไม่ได้ชอบคนในวงการ คือก่อนหน้านี้นะ เคยพยายามที่จะไขว่คว้าหาคนนอกวงการไกลๆเลยนะ อืม แต่เราเป็นคนแบบชอบคนสวยไง นึกออกไหมเราชอบคนสวย เราชอบคนที่แบบดูดี เขาก็อาจจะเป็นแบบว่าอาจจะเป็นนางแบบมาก่อน อ่า อะไรเงี้ยทำไปทำมาจากพัดจับผูอ่ะเริ่มเข้าวงการ เริ่มมาเป็นเดบิวต์เริ่มคือมันก็วนเข้ามาเนาะ มันก็วนเข้ามาแล้วเราเองเรารู้สึกว่าเราอยากใช้ชีวิตแบบปกติจูงมือเขาไปกินข้าวทั่วๆไปได้เลยอะไรเงี้ยโดยที่แบบไม่ต้องแคร์อะไรว่าเฮ้ยไม่ได้นะมันมีข้อจำกัดอันนี้เดี๋ยวมันเยอะอะก็เลยรู้สึกว่าความรักที่ดีมันต้องง่ายอะมันไม่ต้องยากมันต้องแบบทำให้เราเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยณตอนนี้ก็มีคนเข้ามาคุยแล้วเราก็ศึกษากันไป ก็ยังคงความเป็นสเปคของเราอยู่สวยดูดีบุคลิกดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบผู้หญิงที่สูงกว่าเราก็ตอนนี้ก็แฮปปี้ดี ขอถามแบบลึกๆหน่อย อืม แบบเรื่องเซ็กพี่เจแปนเมาให้ฟังหน่อยสิอะไรแบบว่าจำไม่รู้ลืมเลย มันมีหลายเหตุการณ์มากที่ เอาให้มันจำเลยอะ ให้มันจำใช่ไหม ให้เล่าในช่องหนูแล้วจำกันทั่วเลยอะ ก็เลียคาสายน้ำเกลือ ฮะ จำไหม จำแล้วมันไปทำอย่างไรทำไม ตอนนั้นวัยมัธยม อ๋อมั แล้ว ธยม แล้วแฟนป่วยเป็น อืม เป็นไข้หวัด 2009 สมัยก่อนมันจะดังมากไข้หวัด 2009 อ่ะเป็นไข้หวัดอ่ะ 2009 เราไปเยี่ยมเขาพอดี แล้วเราก็ต้องไปเฝ้าไข้เขา อ่า เพราะคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้เฝ้าไข้ เรา เราก็ไปเฝ้าไข้แฟน ทีนี้จังหวะตอนมันดึกแล้วประมาณสักเที่ยงคืนอะไรเงี้ย ก็แฟนก็แบบปวดฉี่เข้าห้องน้ำเราก็ต้องแบบจูงเข้าไปอ่ะต้องไปห้องน้ำแล้วคือคนใส่ชุดคนป่วยอ่ะผู้หญิงอ่ะคือมันไม่ได้เป็นกางเกงแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนแบบ กระโปรง ชุดยาวๆอ่ะแล้วเขาก็ถกต่อหน้าเรา แล้วเราก็ยืนถือใส่น้ำเกลืออยู่ เพราะว่ามันลากไม่ได้ห้องน้ำมันลากไม่ได้ ก็ต้องหิ้วแล้วเขาแบบถก ปุ๊บ เราก็เห็น แล้วเราก็แบบใจมันก็สั่นอ่ะ มันไม่ไหวแล้ว มันไม่ไหวแล้วอ่ะจังหวะตอนนั้นคือแบบเอาไงดีวะจังหวะตอนที่เขาก็ฉี่เสร็จเขาก็ฉีดล้างทำความสะอาดอะไรเรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราบอกอย่าพึ่ง ยังสะอาดไม่มากพอเราก็ลงลิ้นให้เลย โอ้โหแล้วมันกระบวนการมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยหรอ ในห้องน้ำมันก็จะ มันมีที่เกี่ยว ที่แขวนอยู่เราก็แขวนใช่ไหมพอเราแขวนเสร็จปุ๊บเราก็ลง
นี่ท่า เนี่ยเราลงนี้ เออ เราก็ลงแล้วเราก็เหมือนเป็ดไซส์แหน เออ อย่างนี้เลย อีกวันหนึ่งตื่นเช้าขึ้นมา เป็นไข้หวัด2009 จริง อีกวันหนึงกูตัวร้อนเลย เดินข้ามสะพานลอยเฮียหน้ามืดนู่นนี่นั่น ตอนเย็นเข้าโรงพยาบาล ให้น้ำเกลือ หมอถามบอกว่าคุณติดไข้หวัด2009 นะ เช็คประวัติหน่อย ไปติดมาได้ยังไง กูจะเล่าได้ไหมเนี่ย จะเล่าได้ไหมว่าไปไซส์แหนมา หรือแบบไปกินอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกหมอบอกว่าอ๋อผมน่าจะติดจากผมไปเฝ้าไข้แฟนครับอะไรอย่างงี้ จบแล้วพอระหว่างที่เรา หมอก็สงสัยนะ เพราะหมอบอกว่าโรคนี้มันติดผ่านน้ำลาย หรือว่าน้ำสารคัดหลั่งของคนอื่น มันต้องมีการแบบโดนเข้าสู่ร่างกาย มันต้องเข้าคือต้องทางปากอ่ะ หมอก็แบบไปโดนได้ไง จริงป่วยเลยอ่ะแล้วพ่อแบบไปติดมาได้ไงลูกเล่าไม่ถูกอ่ะ ก็ยังเก็บไว้อยู่ในใจ ตอนนี้รู้หมดอ่ะจำไหม จำไหมยังมีอีกเรื่องนะ มีเรื่องอันไหนเล่าอีก ไปเป็นเด็กเสิร์ฟกับแฟน แล้วแถวบางปูไปเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วคือร้านอาหารมันติดชายทะเลแล้วบรรยากาศดีมากแล้วเราก็ใส่ชุดนักเรียนใส่ชุดนักเรียนอ่ะมัธยมปลายอ่ะเสิร์ฟกันไปเสิร์ฟกันมาคนเป็นแฟนกันนะมองกันไปก็โน่นนี่นั่นแล้วเสิร์ฟไปเสิร์ฟมาเสร็จปุ๊บไอเราก็พิมพ์ข้อความหาแฟนตอนนั้นก็มันเป็นแบบเมสเซจอ่ะพิมพ์เมสเซจเธอมาหาเราข้างห้องน้ำหน่อยมีอะไรจะคุยด้วยซึ่งข้างห้องน้ำเนี่ยมันจะเป็นเต็นท์เก็บของร้านอาหารมันเป็นเต็นท์ผ้าใบอ่ะแต่ว่ามันปิดแบบปิดมิดชิดเปิดเข้าไปก็คือจะเป็นแบบพวกโต๊ะเก้าอี้ผ้าปูโต๊ะอะไรเงี้ยอยู่ข้างในเราก็บอกว่าเนี่ยไปดูสิข้างในนี้มีอะไรด้วยข้างในเนี้ยมีอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยก็เข้าไปนั่นแหละก็ซัดเลยแจมกลับออกมาก็มาเสิร์ฟต่อแต่หัวยุ่งเลยนะ หัวยุ่งหัวอะไรเป็นอย่างนี้ตอนสมัยเด็กเนาะไฟแรง และมาถึงคำถามสุดท้ายเรื่องที่สุดในชีวิตใครมาก็ต้องเล่าเริ่มค่ะจริงๆก็คือน่าจะเป็นเรื่องผีนะยังไงเพราะจริงๆเป็นคนที่แบบว่าดวงแข็งมากไม่ค่อยได้เจอผีเท่าไหร่แต่ว่าย้อนไปช่วงมหาลัยก็มีโอกาสได้แบบเล่นหนังเรื่องหนึ่งแล้วก็มันต้องไปถ่ายที่สุสานแล้วทีนี้คือในสุสานก็หลุมฝังศพมันเป็นพันๆอ่ะพันหลุมอ่ะแล้วเราต้องไปถ่ายตอนคืนใช่ปะแล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นน่ะไอ้ที่ถ่ายทำกันอยู่อ่ะมันเป็นอะไรบ้างเราก็นอนพิงหลุมฝังศพอย่างเงี้ยนอนพิงวิ่งเวลาในซีนก็ต้องวิ่งข้ามหลุมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทีนี้ปกติอ่ะในสุสานเนี่ยก่อนที่เราจะออกจากสุสานเขาจะมีเป็นใบทับทิมกับน้ำพรมก่อนปะพรมน้ำมนต์ไอ้วันแรกๆคือใบทับทิมมันก็ยังสดอยู่หรอกมันก็ยังเป็นสดเขียวๆอะไรเงี้ยเราก็พรมก่อนที่จะกลับทุกครั้งก็ไม่มีอะไรไอ้วันสุดท้ายนี่แหละเราก็จะกลับละตีสามแล้วมั้งคือดึกมากแล้วอะมาดูที่ถังในน้ำทับทิมอ่ะใบมันเหี่ยวแล้วอะไม่น่าพรมได้แล้วมั้งหรือยังไงวะอะไรเงี้ยนึกออกปะก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปแล้วก็ถึงห้องนอนแล้วก็นั่งรถตู้กลับไปที่ห้องพักถึงประมาณสักตีสี่ละตีสี่ตีห้าละก็ขี้เกียจอ่ะขี้เกียจอาบน้ำอ่ะเปลี่ยนชุดแล้วก็นอนเลยผมไม่สระหน้าไม่ล้างตัวไม่อาบน้ำอะไรทั้งสิ้นทีนี้นอนกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วก็รู้สึกตัวเองว่าเฮ้ยทำไมกระดูกกระดิกตัวเองไม่ได้วะคือแต่ว่าลืมตาไม่ได้นะในความรู้สึกคือแบบเฮ้ยเอ้ากูโดนเฮียลักษณะแบบนี้มันคือผีอำนี่หว่าตอนนั้นคือดีใจดีใจเฮียไอ้สัตว์ผีอำกูครั้งแรกในชีวิตเลยดีใจมากเฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ยฟังเรื่องผีมาเยอะแม่งต้องลืมตาก็เลยแบบตอนนั้นเรานอนตะแคงอยู่นอนตะแคงขวาเฮียกระดูกกระดิกไม่ได้เลยนะก็แม่งต้องลืมตาก็พยายามลืมตาลืมไม่ขึ้นชัดแล้วผีอำผีหลอกกูแน่เฮียทำไงดีวะสวดมนต์นะโมตัสสะอิติปิโสอรหังสัมมาทุกบทก็ลืมไม่ได้เฮียทำไงดีวะเนี่ยก็พยายามลืมมันก็เหมือนแบบตามันฝืนๆนะก็แบบนับในใจนะ1 2 3แล้วลืมเลยภาพที่เห็นก็คือแบบ1 2 3ลืมปึ้งพอลืมตามาเสร็จปุ๊บอะภาพที่เห็นคือไม่ใช่กอดหมอนข้างก
กอดแบบว่าโครงกระดูกที่แบบหนังอะเหี่ยวแห้ง ติดกระดูกเลยอะเป็นเหมือนแบบมัมมี่เป็นเหมือนแบบแล้วลักษณะคือแบบเหี่ยวแล้วเหี่ยวอะหน้าตอบติดโครงกระโหลกเลยแล้วคือนอนกอดอยู่ใช่ป่ะแล้วมือที่กอดหมอนน่ะคือแบบหัวกะโหลกอันนั้นน่ะแม่งอมมือว้าอมมือเราอะแบบอมมืออะใช่แล้วคือแบบประจันหน้ากันอยู่อย่างเงี้ยคือแบบประมาณสัก3-5 วินาทีประมาณเนี้ยแต่มันเป็นการประจันหน้าที่แม่งยาวนานที่เหี้ยแบบนานมากๆจับทุกดีเทลของหน้าเขาได้อะ1 2 3 4ไอ้จังหวะนั้นคือเหี้ยผีหลอกใจเต้นตึกเหี้ยดีใจเหี้ยกูกลัวผีหลอกอยู่อย่างเงี้ยแล้วเหี้ยทำไงดีวะก็เลยพลิกตัวแบบเหมือนจะสะบัดอะพลิกตัวก็หลุดแล้วก็รีบหันกลับมาคือไม่มีแล้วก็กลายเป็นหมอนข้างเหมือนเดิมแล้วตอนนั้นคือแบบร้องไห้เลยนะเหี้ยผีหลอกเหี้ยดีใจว่าผีหลอกเหี้ยตกใจง่วงหลับนอนต่อแล้วฝันอีกไหมไม่ฝันแล้วจบเลยมันแค่นั้นเลยแต่คือมันเป็นครั้งแรกที่แบบเจอผีแบบปัจจันจำมากหน้าแนบกันเลยอ่ะใช่แล้วเขาอมมือเราอยู่ภาพนั้นคือแม่งแบบคือมันพีคตรงที่เขาอมมือเราเนี่ยแหละอมมือคืออย่างนี้นะเขาจะมาให้จำแบบสุดๆไปเลยเนาะทำไมต้องอมมือแม่งอมไปทั้งมืออ่ะแล้วแบบเฮียอะไรวะเนี่ยอีกหนึ่งคำถามถ้าพูดถึงพี่เจแปนก็ต้องถึงเรื่องมูค่ะมันไปเริ่มกับพัดจับผูโมงได้ไงอ่ะก็ย้อนไป10 ปีที่แล้วอ่ะค่ะ10 ปีที่แล้วคือเรียนจบมาก็เราเป็นคนแบบชอบดูดวงใช่ป่ะก็ไปเจอหมอดูคนหนึ่งในทีวีแล้วเราก็เห็นว่าเขาแบบมีไพ่แล้วก็แม่นมากเลยอ่ะหยิบมาก็แม่นทุกอย่างมันแม่นไม่หมดเลยอ่ะเฮ้ยถ้าสมมุติเรามีไพ่เราก็สามารถเรียนรู้ได้สิวะอะไรเงี้ยก็เลยซื้อแล้วก็เรียนแล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอดทายตัวเองก่อนแล้วก็ทายเพื่อนทายคนรอบข้างอะไรเงี้ยพอเรียนรู้ไพ่มาเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรอีกไหมตอนนั้นก็เบอร์โทรศัพท์ก็ดังใช่ทุกคนจะต้องแบบให้ความสำคัญในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์ก็เลยไปศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับเบอร์โทรศัพท์ว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขเรื่องศาสตร์ตัวเลขก็เรียนมาพอหลังจากนั้นก็รู้2 ศาสตร์แล้วอะไรอีกดีอยากจะรู้จังเลยว่าไพ่มันก็เป็นเหมือนองค์ประกอบแค่การดูดวงตัวเลขก็เหมือนเป็นเหมือนแบบ1 ศาสตร์ในการดูดวงเราอยากรู้เหลือเกินว่าตัวเลขมันมาจากไหนแล้วทำไมตัวเลขมันแม่นจังแล้วทำไมตัวเลขมันถึงมีความเกี่ยวเนื่องกับชีวิตเราจังเลยก็เลยคิดว่ามันมาจากรากเหง้าความเป็นโหราศาสตร์หรือเปล่าวะก็เลยไปเรียนโหราศาสตร์ก็เลยไปเรียนรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเลขมันมาจากดวงดาวบนท้องฟ้าในระบบสุริยะที่อยู่ในโหราศาสตร์นี่แหละโอ้โหว่าเลข1เลข0ถึงเลข9มันมีความหมายอะไรแล้วพอมันเรียงเป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วมันจะให้คุณให้โทษอะไรเกี่ยวกับชีวิตของเราซึ่งเราก็ไปเรียนเกี่ยวกับโหราศาสตร์มาหลังจากนั้นก็ยังไม่หยุดอีกก็เปิดคอร์สออนไลน์ YouTube เปิดทุกศาสตร์ที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยแล้วก็แบบมีอาจารย์ที่เขาเป็นซิงแสฮวงจุ้ยเนี่ยก็เป็นเหมือนแบบกุญซือคอยแบบแนะนำเราคอยสอนเราซึ่งเขาสอนเราไม่ได้เพราะว่าเขาสัญญากับอาจารย์เขาไว้บอกว่าวิชาของเขาเนี่ยคือต้องห้ามสอนใครต้องให้ตายกับตัวเองไปแต่เขาแนะนำเราได้เขาบอกเราได้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาสอนเราไม่ได้เราก็ครูพักรักจำแล้วเราก็ลองทดลองมาเรื่อยๆแล้วก็ลองมาปรับใช้กับชีวิตเรากับเพื่อนๆคนที่รู้จักอะไรเงี้ยก็กลายเป็นแบบก็เราก็ชอบสุดท้ายมันก็หนักข้อขึ้นเรื่อยๆก็คือว่าเราวางแผนว่าอนาคตถ้าสมมุติเราไม่ได้อยู่ในวงการเราไม่ได้ทำธุรกิจเราไม่ได้เป็นเบื้องหลังแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราจะอยู่เป็นคนแก่กะโหลกกะลาไม่ได้ว่ะมันต้องมีอาชีพเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากที่จะเอาทางด้านการเป็นโหราศาสตร์การเป็นหมอดูหรืออะไรเงี้ยมันต้องมีพิธีกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยไปเรียนเกี่ยวกับตำราเกี่ยวกับพระลักษณ์หน้าทองเกี่ยวกับการหน้าลงนะหน้าทองอะไรเงี้ยครอบเสียงครูเบิกเนตรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พิธีกรรมในการอาบน้ำมนต์ล้างอาถรรพ์อักขระเลขยันอะไรเงี้ยก็ไปเรียนอลังการเลยทีนี้ใช่ก็ไปเรียนก็ตอนนี้ก็เรียนจบมาก็จริงๆอาจารย์ท่านบอกว่าก็สามารถประกอบวิชาชีพเป็นอาจารย์ได้แล้วอาจารย์ลงนะหรือว่าอาจารย์ครอบเสียงได้แล้วอะไรเงี้ยแต่สำหรับเรารู้สึกว่า
เรายังอยากเก็บประสบการณ์ไปเรื่อย อ่า ใช่ณตอนนี้คือก็ลงนะให้ตัวเองทุกวัน ทุกวัน แล้วก็ครอบเสียงพลักหน้าทองพลักหน้าทองคือจะเกี่ยวกับในเรื่องของเมตตามหานิยม อ๋อ หน้าทองอะไรอย่างเงี้ยก็ครอบเสียงให้กับตัวเอง เออ ตลอดเวลาไปเจองานสำคัญอะไรเงี้ย เออ ก็ทำให้กับตัวเอง เราเคยเจออะไรจึ้งๆไหมหลังจากที่ทำมาเรารู้สึกว่าอุ้ยพลิกเว่า หลักๆเลยคือมันมาจากมานะความพยายามของเรา อืม แต่อีกประมาณสัก 10% 20%เนี่ยมันมาจากสิ่งที่เรายึดเหนี่ยว เกี่ยวกับพวกครูบาอาจารย์พระต่างๆ เทพ อืม พรหมต่างๆ หรือว่า อืม สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าของดี อืม ๆ ที่เราเอามาใส่ตัว อ๋อ อย่างน้อยมันจริงๆมันเป็นแค่กุศโลบายในเรื่องของแบบว่า เมื่อคุณมีสิ่งดีๆ ติดตัวแล้ว คุณอย่าไปทำชั่วนะแค่นั้นเองคุณมีหน้าทองที่ดีแล้ว มันก็เสริมความมั่นใจ ว่าเวลาฉันจะไปเจอกับใครอ่ะ ค่ะ ฉันจะได้มีความมั่นใจเพราะฉันลงนะมาแล้วมันคือกุศโลบายอย่างหนึ่งใช่ มันก็คือการเสริมความมั่นใจ เหมือนเราห้อยพระแล้วเราไปในที่ที่มันน่ากลัวเราจะอุ่นใจ จริงๆอ่ะหลายคนก็เรียนเพื่อเอามาลงตัวเอง ใช่เพราะสูตรนี้เป็นตำรับตำราโบราณมาก แต่เวลาเรียนแล้วต้องเรียนให้จบคอร์สนะเพราะว่ามันมีพิธีกรรมเราจะต้องจำบทคาถาบทสวดใช่ป่ะแล้วก็ต้องสอบต่อหน้าครูด้วย ต้องสอบเรียนปฏิบัติเสร็จปุ๊บก็ต้องเรียนสอบแล้วเรียนทำน้ำมนต์ก็คือเทียนจุดไฟเยอะๆเนี่ยทำน้ำมนต์เสร็จปุ๊บก็คือมันเป็นการทำพิธีที่เข้มขลังก็คือต้องอมไฟอ่ะ ฮะโอ้โห ใช่ก็คือแบบทำน้ำมนต์เสร็จปุ๊บก็คืออมไฟแล้วก็เป่าพ่นคาถาใส่น้ำมนต์ให้เข้มขลังขึ้นอะไรเงี้ยก็ต้องอมไฟต่อหน้าอาจารย์ก็จะดูว่าเราอมไฟได้ไหมแล้วเป็นแผลไหมหรืออะไรไม่เป็นคือมันก็เป็นทั้งหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็หลักของไสยศาสตร์ก็รวมกันวิทยาศาสตร์มันก็คือในการไม่มีออกซิเจนแล้วก็คือในออกซิเจนก็ดับอะไรเงี้ยก็วิทยาศาสตร์ถ้าเป็นไสยศาสตร์คือความเข้มขังเพิ่มความเข้มขังถ้าเป็นของแท้มันคงไม่มีใครกล้าที่จะมาอมไฟกันทั่วๆไปมันต้องถูกการฝึกมาแล้วก็ถูกการร่ำเรียนมาวิชามาอะไรเงี้ยโอ้อยากเรียนอ่ะเอางี้คืนนี้เมากันทั้งคืนแน่เลยอ่ะเรื่องดูดวงอ่ะใช่ยันเช้าจริงๆนี่ฟ้ากำลังจะมืดแล้วอ่ะมันมีเลข69อะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเดี๋ยวพี่ทำให้ดูด้วยว่าไอ้เลข69เนี่ยมันเป็นยังไงเห็นไหมล่ะเอาไปว่าทุกคนใครอยากให้นายมาหาพี่เจแปงนะคะก็ลองคอมเมนต์เข้ามาละกันหนูนี้เราไปคุยเมาต่อกันเรื่องแบบนู่นนี่นั่นโน่นเจาะลึกให้มันเห็นภาพอะไรอย่างเงี้ยโอเคไปก่อนนะคะบายมาสิดูเมาต่อไหนนะเล่นไหนอ่ะเล่น